เต็มแล้วเต็มนานแล้วแต่ยังไม่ได้ออกครับตอนนี้ก็กำลังจะออกครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ทั้ง2ช่องเลยนะครับจากช่องหมูน้อยแล้วก็ช่องต้นชาแนลด้วยครับหมูน้อยครับเป็นคนขับครับก็เลยต้องถ่ายคลิปให้นะครับยกล้อหน่อยวันนี้ออกตัวสงบเสงี่ยมมากเลยครับทุกทีจะกระโดดเลยหมูน้อยถามว่ามีแหนบไหมไม่มีนะครับก็มีแต่สปริงครับล้อหน้าFC หมูน้อยอยากเห็นแบบไหนก็เม้นใต้คลิปหมูน้อยได้เลยครับเดี๋ยวก็จัดให้ครับผมเกียร์อะไรหนึ่งโอ้ต้องเอาเกียร์ต่ำครับเพราะว่าหนักเลยฮะ8 ขึ้นโยกแล้วเบาเลยพี่เบาเดี๋ยวสปริงหักก็พามูลได้อาจจะโยกนิดหนึ่งครับเพราะว่าไม่มีไม้กันสั่นครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแรงจริงเอาเบรกชนเลยนั่นแหละแจ๋วในรุ่นโจ้ครับเอาปองโอ้8 เลิงยืนเองเด้อนี่8 เลิงอะไรลีถ้า7 เลิงมองชุบเรียลี8 เลิงโอเคครับฝากกดติดตามด้วยนะครับตัดเลย